มีคำถามเข้ามาจะซื้อ Rolex รุ่นเริ่มต้นหรืออยากจะก้าวเข้ามาสู่วงการของ Vintage Rolex เนี่ยควรจะซื้อรุ่นไหนดีวันนี้มีคำตอบครับสวัสดีครับผมนี่จากรายการ Time Machine มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับคือก็ต้องบอกก่อนนะว่า Rolex เนี่ยเขามีนาฬิกาที่เยอะแยะมากมายหลายรุ่นมากๆนะครับรุ่นที่ผู้ชายทุกคนใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กก็คือจะเป็นเกี่ยวกับรุ่นสปอร์ตนะหนึ่งในนั้นก็คือ Submariner นะครับซึ่งเป็นนาฬิกาดำน้ำก็ต้องเรียกว่าเป็นไอคอนิกเรือนหนึ่งนะจนกระทั่งนาฬิกาดำน้ำยุคหลังๆออกมาก็จะหน้าตาคล้ายๆ Submariner เยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรือนนี้มันเป็นอะไรที่เด็กผู้ชายคนหนึ่งเกิดมาชอบนาฬิกามันก็จะมีภาพนี้อยู่ในความทรงจำละแล้วอย่างรุ่นอื่นๆนะครับอย่างเช่น GMT ก็ดีใครที่ชอบเรื่องของวงการการบินอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้จัก GMT นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นสปอร์ตที่ดังมากๆก็คือ Rolex Daytona นั่นเองเพราะ Daytona เขาเกิดมาเกี่ยวกับมอเตอร์สปอร์ตซึ่งผู้ชายนะมันก็จะมีเรื่องนี้แหละมีเรื่องนาฬิกาเรื่องรถนะครับเครื่องเสียงเรื่องแกดเจ็ตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบ้าอยู่ไม่กี่อย่างนะครับเพราะฉะนั้น Daytona ก็เลยเป็นเรียกว่าเป็นคิงของ Rolex Sports ก็ว่าได้นะครับแต่คราวนี้การจะเข้าไปหานาฬิกาเหล่านั้นเนี่ยมันมี2อย่างนะก็คืออย่างแรกก็คือเงินบัดเจ็ตก่อนนะครับเพราะราคาเริ่มต้นมันก็สูงอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราไปซื้อของใหม่ก็3-4 แสน5 แสนอะไรเงี้ยหรือบางรุ่นที่หาเจอยากๆก็อาจจะทะลุเข้าไปนี่ยังไม่รวมราคารีเซลอันนั้นเราพูดถึงราคาป้ายนะราคารีเซลบางทีก็แพงขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับบางช่วงเนี่ยก็พุ่งขึ้นสูงขึ้นไปเรียกว่าคูณ3กันเลยทีเดียวนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนาะเพราะฉะนั้นการเข้าถึงนาฬิกา Rolex ที่เป็นตัวฮิตมากๆอย่างเงี้ยหรือตัวสปอร์ตมากๆเนี่ยมันก็เข้าถึงได้ค่อนข้างยากไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหาซื้อการที่เราไปซื้อตาม authorized dealer นะครับเข้าไปก็ไม่มีของนะครับถามว่าของจะมีเมื่อไหร่ก็บอกว่าให้ลงชื่อจองเอาไว้ลงชื่อจองเอาไว้เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าโอ้โหไม่เคยได้รับการเรียกเลยหรือบางคนก็พูดติดตลกว่าแบบเนี่ย Rolex ของใหม่ในช็อปเนี่ยเหมือนผีเนาะคือรู้ว่ามีแต่ไม่เคยเห็นตัวจริงๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นการที่ว่ามันเข้าถึงค่อนข้างยากอันที่2 Rolex กลุ่มพวกนี้โดยเฉพาะกลุ่มสปอร์ตเนี่ยไซส์จะค่อนข้างใหญ่ก็คือว่ามีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย40มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับก็มีทั้ง40มิลลิเมตร42มิลลิเมตร43มิลลิเมตรนะครับรวมไปถึงตัวที่ใหญ่ๆมากๆอย่างพวก Deep Sea นะครับก็ทั้งใหญ่ทั้งหนาเพราะฉะนั้นใครที่ข้อมือไม่ใหญ่เนี่ยถึงแม้จะชอบถึงแม้จะมีบัดเจ็ตถึงแม้จะหานาฬิกาได้แต่ก็ใส่แล้วไม่สวยก็มีเยอะนะครับหลายๆคนซื้อเพราะบอกว่าเห็นมันฮิตเห็นคนเขาอยากได้กันก็เลยซื้อบ้างซื้อมาก็เก็บไว้ในตู้เพราะว่าใส่ทีไรก็รู้สึกว่ามันแบบมันไม่เข้ากับเราใส่กับชุดอะไรก็ตลกอะไรเงี้ยก็มีเยอะเหมือนกันคราวนี้หลายคนก็เลยเริ่มหันมาสนใจเรื่องนาฬิกาวินเทจของ Rolex บ้างนะครับซึ่งผมจุดเริ่มต้นของผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะนาฬิกาวินเทจ Rolex เนี่ยเรื่องราคามันดีอยู่แล้วแหละมันเทียบกับนาฬิกายุคใหม่เนี่ยมันถูกกว่าค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยก็เป็นครึ่งแน่นอนนะครับอันที่2มันมีความสวยงามแล้วก็มีเสน่ห์บางอย่างซึ่งนาฬิการุ่นใหม่ให้ไม่ได้ผมเจอหลายคนมากๆนะครับลูกค้าหลายคนมากๆที่เขาซื้อนาฬิกาวินเทจไม่ใช่เพราะมันถูกนะแต่เขาชอบมันจริงๆเขามีนาฬิกาหลายๆร้านหลายเรือนแต่เขาก็ยังมาซื้อ Rolex Vintage ด้วยเช่นกันนะครับพอเราเริ่มสนใจนาฬิกา Vintage Rolex แล้วว่าแล้วเรายังไม่มั่นใจเท่าไหร่เราอาจจะมีบัดเจ็ตเยอะนะแต่เรายังรู้สึกว่าเราอยากลองเข้ามาในโลกนี้ก่อนเรายังไม่ได้แบบอยากจะทุ่มเงินเยอะแยะมากมายว่าควรจะเริ่มเป็นตัวไหนดีนะครับปกติเนี่ยผมก็จะแนะนำอยู่2รุ่นนะครับหลักๆก็คือจะเป็นรุ่นที่เป็น Oyster Date นะครับที่เป็นขนาด34มิลแล้วก็จะเป็นรุ่น Date Just ขนาด36มิลนะครับแต่วันนี้ผมจะแนะนำตัว Oyster Dateที่เป็น reference 6694ก่อนเพราะถือว่าเป็นรุ่นที่ยอดฮิตเป็นรุ่นที่ยอดนิยมเป็นรุ่นที่ใส่ง่ายเป็นรุ่นที่มี variation เยอะนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่คลาสสิกจริงๆและในราคาที่เริ่มต้นได้ไม่ยากนะครับหลายๆคนที่ชอบ Vintage Rolex เนี่ยอาจจะเห็น6694มาบ่อยแล้วแต่วันนี้เอา2เรือนที่น่าสนใจเป็นหน้าปัดที่หายากๆมาให้ดูกันนะครับเรือนแรกครับเป็นเรือนนี้นะครับเป็น6694หน้าปัดเป็น Silver Linen นะครับก็คือเป็นลินินสีเงินนั่นเองนะครับปกติเนี่ยเราจะเจอหน้าปัดลินินในพวกกลุ่มเดทจัสไม่ว่าจะเป็น1601 1603 1604เนี่ยค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะลินินทองลินินเงินก็จะหายากตามมานะครับแต่ใน6694เนี่ยจะเจอค่อนข้างยากมากๆนะ6694ปกติเราจะเจอหน้าปัดสีเงินหน้าปัดสีทอง
ยากหน่อยก็สีดำนะครับหน้าปัดสีเทาหน้าปัดสีน้ำเงินก็จะเจอยากหน่อยแต่หน้าปัดที่เป็นลายผ้าลินินเนี่ยจะเจอยากที่สุดนะครับและเรือนนี้ด้วยความที่เขาเป็นหน้าปัดลินินเนี่ยแม้จะเป็นสีเงินเนี่ยแต่มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันมองชัดขึ้นนึกภาพเนอะคือถ้าเกิดมันเป็นหน้าปัดสีเงินปกติมันจะเป็น sunburst silver นะครับซึ่งมันจะเล่นแสงแต่การเล่นแสงเนี่ยมันทำให้เวลาเราโดนแสงเยอะๆเนี่ยมันจะอ่านเวลาลำบากมันแย่งกันสะท้อนแสงอะว่างั้นเถอะแต่มันเป็นลายผ้าลินินเนี่ยมันทำให้หน้าปัดเนี่ยมันดูเป็นแบบด้านขึ้นมันมี texture ของผ้าลินินอยู่เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เล่นแสงเหมือนกับ sunburst silver นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามองข้อมือเนี่ยเราจะมองพวกหลักชั่วโมงนี้ชัดมากแต่ในมุมที่เรามองแสงตกกระทบสวยๆเนี่ยเราจะเห็น texture บนหน้าปัดว่ามันแบบมันมีลายอยู่บนหน้าปัดซึ่งลายนั้นก็คือลายผ้าลินินนี่เองนะครับ6694เนี่ยเป็นนาฬิกาที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง34มิลนะครับสายเนี่ยอยู่ที่19มิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเป็นนาฬิกาที่ผมเรียกว่ามันเป็นนาฬิกาที่ใส่แล้ววินเทจเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาไซส์ที่ปัจจุบันไม่ได้ทำแล้วนะครับปัจจุบันมี36อยู่นะครับสำหรับไซส์ผู้ชายเนาะ31ก็จะเป็นบอยไซส์34มิลเนี่ยเจอน้อยมากๆนะครับและถ้าใครชอบนาฬิกาอยากให้ลุคมันดูวินเทจแล้วก็ดูแบบเรียกว่าอันเดอร์สเตทนิดนึงอ่ะไม่ได้อยากตะโกนไม่ได้อยากโชว์ไม่อยากได้อะไรทองเนี่ยเรือนนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับนอกจากจุดเด่นที่เป็นหน้าปัดเนี่ยตัวฟังก์ชันเนี่ยเขาก็จะมีวันที่แล้วก็มีแว่นขยายที่เรียกว่าไซคลอปเนี่ยอยู่ตรงนี้เหมือนกันตัวไซคลอปเนี่ยก็เป็นอะไรที่หลายคนมองว่ามันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ Rolex นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีอยู่ครบถ้วนนะครับตัวขอบจะเป็นขอบแบบเรียบนะครับเป็นสมูทเบเซลซึ่งมันทำให้เรือนนี้มันไม่ได้ดูหรูไม่ได้ดูแบบอยากจะให้คนเห็นมันจะดูแบบเรียบๆแล้วก็ใส่ได้ทุกวันนะครับตัวสายนะครับก็เป็นสายออยสเตอร์นะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่คนที่ชอบ Rolex ก็จะชอบแนวนี้อยู่แล้วเพราะสายออยสเตอร์เนี่ยเขาจะดูแบบกึ่งสปอร์ตนิดนึงนะไม่เหมือนจูบิลี่มันจะดูหรูดูเล่นแสงเพราะเป็นข้อเล็กๆๆๆๆใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เป็นสายออยสเตอร์ซึ่งจะดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นแต่เรือนนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นสายแบบรีเวทด้วยก็คือมีการยิงน็อตอยู่ด้านข้างนะครับก็คือเป็นสายรุ่นเก่านั่นเองซึ่งสายแบบรีเวทเนี่ยปกติเราก็จะเจอใน Submariner ที่เป็นรุ่นเก่าๆด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเรือนนี้มันเลยมีความเป็นวินเทจค่อนข้างครบถ้วนทีเดียวนะครับเครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่องไขลานนะครับเม็ดมะยมก็เป็นแบบสกรูดาวนะครับซึ่งเป็นปกติของตัวเรือนแบบออยสเตอร์ของ Rolex เพื่อกันน้ำกันฝุ่นนะครับเครื่องไขลานเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ36ชั่วโมงนะครับถึง40ชั่วโมงครับโดยการไขลานครั้งหนึ่งเนี่ยจาก0ถึงเต็มเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก40รอบนะครับคราวนี้คนก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหเครื่องไขลานแล้วมันใช้งานยากไหมอะไรเงี้ยคือถามว่ามันยากกว่าเครื่องออโต้ไหมก็ยากกว่านิดนึงแต่ว่าข้อที่มันยากเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบกินเวลาชีวิตเลยเยอะแยะเพราะว่าถ้าเราใส่ทุกวันนะครับเราไม่ต้องหมุน40รอบนะเราหมุนวันหนึ่งประมาณ10-20รอบก็ได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเปลืองเวลาเราวันหนึ่งเนี่ยประมาณแบบนาที2นาทีอ่ะไม่เกินจากนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าโอ้โหมันจะใช้ชีวิตลำบากอะไรเงี้ยคือนาฬิกาไขลานไม่ได้ลำบากขนาดนั้นแล้วก็ใครที่ชอบนาฬิกาด้วยมันจะมีความรู้สึกหนึ่งว่าไอตอนที่เราไขลานเนี่ยเราได้นั่งดูนาฬิกาอย่างจริงจังก็คือตอนนั้นนั่นแหละปกติเวลาใส่บนข้อมือเราอาจจะดูเวลาเราไม่ได้มานั่งจ้องมันแต่ตอนที่เราไขลานเนี่ยเราก็จะมีสมาธิแล้วก็มีต่อการไขลานแล้วก็ได้ดูดีเทลของนาฬิกาไปด้วยผมว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคราวนี้ให้ดูอีกเรือนหนึ่งนะครับซึ่งก็หายากไม่แพ้กันนะครับก็คือเป็น6694เหมือนกันนะครับแต่มาในหน้าปัดสีเทาที่เป็นลายผ้าลินินเช่นกันคือต้องบอกเลยว่า2เรือนนี้หายากมากๆสำหรับ6694นะครับแล้วก็มาในสภาพที่สวยมากๆด้วยเช่นกันนะครับเทาเรือนนี้เป็นเทาที่ผมว่าพิเศษเขาเป็นเทาที่มันมีความจะเรียกเป็นสีแบบเทาอมม่วงนิดๆก็ได้นะครับมันจะไม่ได้เทาอมน้ำเงินหรือเทาอมเหลืองเวลามันสะท้อนแสงเนี่ยมันจะมีเฉดของสีม่วงเนี่ยเวลาเรามองมุมที่มันกระทบกับแสงนะแต่ถ้ามองมุมตรงปกติก็จะเป็นสีเทาและที่สำคัญที่สุดเนี่ยลายผ้าในนี้ถึงแม้จะเป็นลายผ้าเหมือนกันเนี่ยแต่ผ้าในเรือนที่เป็นหน้าปัดสีเทาเนี่ยด้วยความที่มันเป็นสีเทาด้วยเราจะเห็นความเป็นตารางของผ้าชัดขึ้นคืออย่างสีเงินเนี่ยเราจะเห็นมันเป็นลายเส้นในแนวนอนซะเยอะแต่ว่าพอมันเป็นสีเทาเนี่ยเราจะเห็นลายเส้นทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับแล้วก็เห็นเป็น texture ที่ชัดเจนมากคือใครที่ข้อมือไม่ใหญ่นะครับแล้วก็อยากหานาฬิกาที่ใส่ง่ายคือใส่แคชชวลก็ได้ใส่เดรสก็ได้เพราะว่าทั้งความหนาแล้วก็ความใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างunderstate นิดนึงนะครับคือ694เป็นนาฬิกาที่ควรมีจริงๆนะคือผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แปลว่า
มันถูกแล้วเราชอบเพราะมันถูกนะแต่มันสวยจริงๆมันสวยแบบเรียบๆมันสวยแบบเงียบๆมันสวยแบบมินิมอลแต่อย่างเรือนนี้มันมีดีเทลที่มันแตกต่างมากนะครับเรือนนี้มากับสายออยสเตอร์นะครับซึ่งเป็นสายออยสเตอร์แบบพับนะก็คือเป็นแบบโฟลเดนนะครับก็คือเป็นนาฬิกาในยุคก่อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็นาฬิกาวินเทจเนี่ยมันจะมีความแบบได้ยินไหมไม่รู้มันจะมีความแบบเหมือนก๊อกแก๊กอะไรเงี้ยเหมือนเราขับรถเก่านิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของนาฬิกานั่นนี้เดี๋ยวเรามาดู Rolex Oyster Date 6694 บนข้อมือของผมกันนะครับครับและนี่คือ Rolex Oyster Date 6694 นะครับหน้าปัดสีซิลเวอร์ลินินนะครับบนข้อมือของผมนะครับข้อมือของผมเส้นรอบวง 6.75 นิ้วเนาะนาฬิกาเรือนนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 34 มิลลิเมตรนะครับจะสังเกตว่ามันเป็นนาฬิกาที่ใส่แล้วแบบคือมันไม่ใหญ่อยู่แล้วอันนี้เรารู้ว่า34 มิลมันไม่ใหญ่แต่พอมันอยู่กับสาย Oyster เนี่ยมันทำให้มันดูแบบวินเทจมากๆมันดูเรียบมันดูเท่มากมันดูแบบมินิมอลนะครับไม่ได้ต้องการสนใจใดๆแต่เมื่อไหร่ที่เรามองหน้าปัดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้โหมันสวยมากเลยเดี๋ยวเรามาดูอีกเรือนกันครับครับและเรือนนี้เป็นหน้าปัดสีเทานะครับพอเป็นหน้าปัดสีเทาเนี่ยมันก็จะมีความเข้มมากขึ้นนะดูร่วมสมัยมากขึ้นไม่ได้ดูเป็นวินเทจจนเกินไปนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันทำให้เรามองหลักชั่วโมงทุกอย่างเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับเป็นไงครับสำหรับ Rolex Oyster Date 6694 นะครับที่ผมมองว่ามันเป็นนาฬิกาที่เหมาะกับการเริ่มต้นเข้าสู่โลกของ Vintage Rolex นะครับ2เรือนนี้เนี่ยราคาอาจจะสูงกว่าปกตินิดนึงเพราะเป็นหน้าปัดหายากนะนาฬิกา Vintage เนี่ยราคามันจะขึ้นอยู่กับสภาพความหายากแล้วก็รุ่นใช่ไหมครับรุ่น6694เนี่ยจริงๆมันเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณสัก 7-8 หมื่นบาทจนถึงประมาณแสนต้นๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ว่าเป็นสายหนังสายเหล็กความหายากนะครับทั้ง2เรือนนี้มีทั้งสภาพที่ดีมากๆนะครับแล้วก็หน้าปัดที่หายากมากๆแล้วก็มาพร้อมกับสาย Oyster ด้วยนะครับราคามันก็เลยจะขึ้นไปแตะประมาณ101,000นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีสายเราไปเจอตัวที่มันไม่มีสายเนี่ยมันก็จะไม่ถึงแสนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเริ่มต้นกับนาฬิกา Rolex Vintage ที่ราคาไม่ถึงแสนเนี่ยรุ่นไหนดีผมแนะนำ6694เลยครับก็อยากให้ลองก่อนเนอะเพราะบางคนอาจจะข้อมือเล็กบางคนอาจจะข้อมือใหญ่แต่ผมเชื่อว่าถ้าเป็นคนที่ข้อมือไม่ได้ใหญ่เกินไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ6694เนี่ยเป็นนาฬิกา Vintage Rolex ที่ควรมีในบ้านจริงๆครับครับสำหรับวันนี้ผมที่จากรายการทำให้ชินต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจก่อนนะครับสวัสดีครับ